สัญญาณอันตรายเมื่อ HR จ่ายเงินเดือนพนักงานผิดบ่อยๆ บางคนอาจเคยเจอเหตุการณ์แบบว่าอ้าวนี่เงินเดือนผิดอีกแล้วเดือนที่แล้วก็พลาดนี่มันอะไรกันเนี่ยถ้าเจอ HR ที่ทำเงินเดือนผิดบ่อยๆแบบนี้นะครับเนี่ยเป็นสัญญาณอันตรายที่ทุกคนต้องระวังนะครับทั้งในเรื่องของระบบการเงินภายในบริษัทมีปัญหาครับและสภาพคล่องของทางบริษัทไม่ดี HR หรือฝ่ายบัญชีขาดความเป็นมืออาชีพครับถ้าเจอปัญหานี้บ่อยๆอย่าปล่อยผ่านนะครับควรตรวจสอบหรือคุยกับฝ่ายที่เกี่ยวข้องครับปรึกษาผู้เชี่ยวชาญเรื่องกฎหมายแรงงานครับหรืออาจต้องวางแผนสำรองเผื่ออนาคตที่ดีไว้นะครับเงินเดือนเป็นเรื่องสำคัญอย่าปล่อยผ่านเด็ดขาดนะครับ